ยคิดกันไหมครับว่าความใจดีของเราเนี่ยบางครั้งมันอาจจะกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากประสบการณ์จริงที่เปลี่ยนค่ำคืนธรรมดาให้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงว่าไอ้กลโกงข้างถนนเนี่ยมันใช้ความเห็นอกเห็นใจของเราเป็นเครื่องมือได้ยังไงเรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากความรู้สึกนี่เลยครับความสับสนงุนงงแล้วก็ความมั่นใจลึกๆว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะประโยคสั้นๆแค่นี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดที่คนคนหนึ่งกำลังจะต้องเจอในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าคำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวในวันนี้เลยมันชวนให้เราทุกคนต้องกลับมาคิดเลยนะว่าในสถานการณ์ที่เราไม่คาดฝันเนี่ยความเป็นคนดีความอยากช่วยเหลือของเรามันอาจจะกลายเป็นช่องโหว่ให้ใครบางคนใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหลอกลวงได้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับเอาล่ะครับเรามาเริ่มไล่เรียงเหตุการณ์นี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่งบนสะพานลอยคนข้ามธรรมดานี่แหละแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าสถานที่ธรรมดาแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นเวทีของละครฉากใหญ่เลยเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็กระทันหันขนาดไหน คือจากที่กำลังเดินกลับบ้านปกติจู่ๆก็โดนกล่าวหาในเรื่องที่ตัวเองยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำและพอพยายามจะเดินหนีก็ยังถูกตามมารั้งไว้อีกคือสถานการณ์แบบนี้มันสร้างความกดดันและความสับสนได้มหาศาลจริงๆครับและนี่คือหมัดแรกที่มิจฉาชีพปล่อยออกมาครับประโยคนี้เนี่ยมันไม่ใช่การขอความช่วยเหลืออย่างจริงใจนะแต่มันคือกลยุทธ์ที่แยบยลมากในการเข้าควบคุมสถานการณ์คือการดึงเหยื่อออกจากสายตาของผู้คนไปยังพื้นที่ที่ตัวเองคุมเกมได้ง่ายขึ้นโดยใช้ความสงสารของเราเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือทีนี้เราจะมาผ่าตัดกลยุทธ์ทางจิตวิทยานี้กันให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะว่ามีฉาชีพเขาใช้เทคนิคอะไรบ้างในการสร้างกับดักทางอารมณ์ที่มันซับซ้อนขนาดนี้มันไม่ใช่แค่การโกหกธรรมดาครับแต่มันคือการออกแบบสถานการณ์เพื่อควบคุมความคิดของเหยื่อโดยเฉพาะเลยคำพูดนี้แหละครับคือกุญแจดอกสำคัญที่ไขปริศนาทุกอย่างเลยว่าทำไมกับดักนี้มันถึงได้ผลก็เพราะว่ามิจฉาชีพมองเห็นจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการเป็น people pleaser หรือก็คือคนประเภทที่แค่สายตาและคำตัดสินของคนอื่นมากๆนั่นเองครับเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับคนที่เป็น people pleaser เนี่ยมักจะรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงเลยถ้าต้องสร้างความขัดแย้งหรือกลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนแล้งน้ำใจซึ่งไอความรู้สึกผิดที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยแหละครับที่กลายเป็นช่องโหว่ชั้นดีให้มิจฉาชีพเข้ามาควบคุมแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเราได้ มันเป็นสูตรสำเร็จของเขาเลยครับ 1. คือใช้สายตาคนรอบข้างกดดันให้เรารู้สึกอับอาย 2. คือบีบให้ต้องตัดสินใจทันทีไม่ให้เรามีเวลาคิด 3. คือเล่นใหญ่เล่นละครดราม่าเรียกความสงสารและที่สำคัญที่สุดเลยคือการแยกเราออกจากพื้นที่ปลอดภัยทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวครับคือทำให้เราตื่นตระหนกจนขาดสตินั่นเองเอาละครับมาดูกันที่บทละครที่มิจฉาชีพใช้กันบ้างเรื่องราวทั้งหมดที่เหยื่อได้ฟังเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่คิดสดๆนะครับแต่มันคือบทที่ถูกคิดแล้วก็ซักซ้อมมาเป็นอย่างดีเพื่อกระตุ้นความเห็นใจแล้วก็ปิดทางไม่ให้เราได้ตั้งคำถามอะไรเลยสังเกตแพทเทิร์นกันนะครับทุกองค์ประกอบของเรื่องราวเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสองอย่างคือความน่าสงสารกับความเร่งด่วนมีทั้งวันเกิดลูกแฟนบ้านไกลคอนเสิร์ตโอ้โหทั้งหมดนี้เพื่อกดดันให้เหยื่อรู้สึกว่าต้องรีบจ่ายเงินเพื่อตัดปัญหาให้เรื่องมันจบไปเร็วๆที่สุดแล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับณจุดนั้นเนี่ยการจ่ายเงิน 5,000 บาทมันไม่ใช่ค่าเสียหายในความรู้สึกของเหยื่อแล้วแต่มันคือค่าตัวเพื่อซื้อทางออกจากสถานการณ์ที่มันทั้งกดดันแล้วก็น่าอึดอัดนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ถ้าคิดว่าเรื่องจะจบแค่นั้นคิดผิดครับไม่กี่ชั่วโมงให้หลังมิจฉาชีพยังติดต่อกลับมาขอเงินเพิ่มอีกนี่มันเป็นเครื่องพิสูจน์เลยครับว่าความโลภของคนพวกนี้มันไม่เคยพอและการหลอกลวงก็คืออาชีพของเขาจริงๆแต่แล้วพอพายุอารมณ์ที่มันเกรี้ยวกราดเริ่มสงบลงสติและความสงสัยที่เคยถูกกดไว้ลึกๆก็เริ่มกลับมาทำงานครับนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะคลี่คลายและความจริงกำลังจะถูกเปิดโปงนี่เป็นอีกจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับพลังของมุมมองจากคนนอกคนที่ไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์กดดันแบบนั้นน่ะสามารถมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนกว่า
แล้วก็ช่วยฉุดให้ผู้เสียหายเริ่มตั้งคำถามกับเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลยจริงๆนี่นาแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็มาต่อกันจนได้ครับพอได้ลองเอาชื่อตอนที่โอนเงินไปค้นหาในโซเชียลมีเดียเท่านั้นแหละความจริงก็ปรากฏชัดยิ่งกว่าชัดเลยวันเกิดก็โกหกที่อยู่ก็ไม่จริงและที่เด็ดที่สุดคือมีคนอื่นเข้ามาคอมเมนต์ทวงเงินในโปรไฟล์ด้วยนี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่าทั้งหมดคือการจัดฉาก 100% ครับแต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับผู้เสียหายกลับไม่ใช่จำนวนเงินที่เสียไปแต่คือความรู้สึกผิดหวังในตัวเองความรู้สึกที่ว่าทำไมเราถึงปล่อยให้ตัวเองโดนหลอกได้นะบาดแผลทางใจแบบนี้มันลึกแล้วก็เจ็บปวดกว่าความเสียหายทางการเงินหลายเท่าเลยครับแต่ว่าเรื่องราวที่เจ็บปวดนี้จะไม่มีวันเสียเปล่าแน่นอนครับเพราะเราจะสกัดมันออกมาเป็นบทเรียนที่สำคัญเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวให้เราทุกคนเพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครต้องมาตกเป็นเหยื่อรายต่อไปกลวิธีหลักที่มิจฉาชีพใช้เนี่ยมันมีชื่อเรียกเท่ๆด้วยนะครับว่า gaslighting มันคือการปั่นหัวจนทำให้เราสงสัยในความเป็นจริงของตัวเองจากที่เคยโคตรมั่นใจหรือว่าไม่ได้ชนค่อยๆกลายเป็นหรือว่าเราชนจริงๆแล้วจำไม่ได้ซึ่งมันเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ร้ายกาจแล้วก็ทรงพลังมากเลยครับดังนั้นจำ4ข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ 1. เชื่อสัญชาตญาณแรกของตัวเองถ้ามันบอกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลจงเชื่อมัน 2. ยืนหยัดอยู่ในที่สาธารณะอย่าให้ใครดึงเราไปคุยตามลำพังเด็ดขาด 3. ซื้อเวลาเสมอบอกไปเลยว่าขอเวลาคิดอย่าเพิ่งตัดสินใจตอนนั้นและ 4. ถ้าไม่ปลอดภัยการเดินหนีไม่ใช่ความขี้ขลาดนะครับแต่คือความฉลาดสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราเลยครับว่าในวินาทีแห่งการตัดสินใจแบบนั้นน่ะระหว่างเสียงเรียกร้องที่มันดังมาจากข้างนอกกับเสียงกระซิบที่คอยเตือนเราเบาๆจากข้างในใจเราจะเลือกเชื่อเสียงไหนคำตอบของคำถามนี้ล่ะครับอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดที่จะปกป้องเราจากอันตรายทั้งปวงได้